อ๋อนี่ต้นกล้วยเลยกล้วยใช่ไหมโอเคกู不要喝 Pepsi ว้าว อ้าว为什么你们的大煎饼我们大的？โอ้โห哇救命小王救命นี่เดี๋ยวดูมันไม่จับอะไรเลย